ประเทศจีนเป็นดินแดนที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ประกอบไปด้วยสภาพภูมิประเทศอันหลากหลายตั้งแต่ภูเขาสูงชันไปจนถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่และหนึ่งในภูมิประเทศที่โดดเด่นและน่าประหลาดใจของจีนคือทะเลทรายซึ่งครอบคลุมพื้นที่ในภาคตะวันตกและทางเหนือของประเทศโดยจีนนับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ทะเลทรายมากที่สุดในทวีปเอเชียประกอบไปด้วยทะเลทรายขนาดใหญ่หลายแห่งซึ่งอุดมไปด้วยขุมทรัพย์ทางธรรมชาติและวัฒนธรรมวันนี้เราจะพาไปชม4ทะเลทรายสุดยิ่งใหญ่ของจีนซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักผจญภัยจากทั่วทุกมุมโลกให้มาสัมผัสประสบการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจไปติดตามกันครับอาชีพรายได้ดีแถมเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงานบริการอาหารและเครื่องดื่มนึกถึงเรามารุโชติเราคือโรงเรียนมารุสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. ทะเลทรายโกบีมีความหมายว่าไม่มีน้ำหลายคนรู้จักมันในฐานะทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและเป็นทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับ5ของโลกครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 1.3 ล้านตารางกิโลเมตรซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าประเทศเยอรมนีและฝรั่งเศสรวมกันทะเลทรายโกบีตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อของเขตปกครองตนเองมองโกเลียทางตอนเหนือของประเทศจีนและตอนใต้ของประเทศมองโกเลียล้อมรอบด้วยเทือกเขาอันไตและทุ่งหญ้ามองโกเลียทางเดินเหอซีที่ราบสูงทิเบตและที่ราบจีนตอนเหนือและถูกกั้นจากทะเลทรายทากรามากันด้วยเทือกเขาเทียนชานพื้นที่ในทะเลทรายมีตั้งแต่ที่ราบกว้างใหญ่แห้งแล้งไปจนถึงพื้นที่กึ่งทะเลทรายที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยสามารถแยกออกเป็นหลายภูมิภาคได้แก่กาซุนโกบีจุงกาโกบีและทานสอันไตโกบีตลอดจนโกบีตะวันออกหรือมองโกเลียและที่ราบสูงอันซาหรือทะเลทรายอาราชานสภาพอากาศของทะเลทรายโกบีแปรปรวนตลอดปีในเดือนกรกฎาคมอุณหภูมิอาจพุ่งสูงถึง45องศาเซลเซียสจากนั้นก็ลดฮวบลงสู่ติดลบ40องศาเซลเซียสในเดือนมกราคมมีทั้งพายุทรายและพายุหิมะตลอดฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิบางพื้นที่มีปริมาณน้ำฝนพอเหมาะทำให้พืชพันธุ์สามารถเติบโตได้แต่บางพื้นที่อาจไม่มีฝนตกนานถึง3ปีสภาพอากาศอันแปรปรวนทำให้จำนวนประชากรในภูมิภาคนี้ต่ำผู้คนที่อาศัยรอบทะเลทรายโกบีส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์มองโกและกลุ่มชาติพันธุ์ฮั่นมีอาชีพหลักคือการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนเช่นแพะแคชเมียร์แกะวัวเขาใหญ่ม้าและอูฐแบคเทียนชนเผ่าเหล่านี้เดินทางอพยพหลายครั้งตลอดทั้งปีและสามารถเดินทางได้ไกลกว่า190กิโลเมตรในพื้นที่กึ่งทะเลทรายที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตอาจพบสัตว์ขนาดใหญ่หลายชนิดเช่นอูฐป่าเนื้อทรายรวมถึงหมีสีน้ำตาลที่รู้จักกันในชื่อหมีโกบีซึ่งเป็นหมีชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายโกบียังเป็นแหล่งขุดฟอสซิลที่สำคัญของโลกโดยนักวรรณคดีสันนิษฐานว่าเมื่อประมาณ70ล้านปีก่อนโกบีเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ในแง่ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทะเลทรายโกบีเคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิมองโกที่ยิ่งใหญ่ในศตวรรษที่13และ14รวมถึงบริเวณทางตอนใต้ของที่ราบสูงอันซาเคยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมโบราณแม้จะขึ้นชื่อเรื่องความแห้งแล้งแต่ทะเลทรายโกบีก็มีแหล่งโอเอซิสที่สวยงามนั่นคือทะเลสาบเย่เหยาเฉวียนหรือทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวในเมืองตุนหวงซึ่งได้รับการขนานนามให้เป็นทะเลสาบกลางทะเลทรายที่สวยงามที่สุดในโลกและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกทิศทางการเคลื่อนที่ของลมทำให้ทะเลสาบไม่โดนกลืนกินโดยผืนทรายและน้ำในทะเลสาบยังมีสีเขียวสวยงามปรากฏเป็นรูปคล้ายพระจันทร์เสี้ยวเช่นเดียวกับวัดถ้ำตุนหวงพุทธศิลป์กลางทะเลทรายที่ตั้งตระหง่านบนหน้าผาเขาหมิงซาพบถ้ำจำนวน492แห่งภายในเต็มไปด้วยพระพุทธรูปและภาพเขียนฝาผนังโดยเฉพาะในถ้ำมั่วเก่าซึ่งเก่าแก่และมีขนาดใหญ่ที่สุดภายในวัดถ้ำตุนหวงยังมีการค้นพบหนังสือคัมภีร์กว่า 50,000 เล่มและประติมากรรมอีก250ชิ้นทำให้ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นถ้ำพระพุทธรูปพันองค์และพุทธศิลป์กลางผืนทรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจีน 2. ทะเลทรายทากรามากันมาจากภาษาอุยกูร์มีความหมายว่าเมื่อก้าวเข้าไปแล้วคุณจะไม่มีวันออกมาได้ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายพายุทรายและความน่ากลัวของเนินทรายสูงใหญ่ทำให้มันถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทะเลทรายมรณะ
ทะเลทรายทากรามากันเป็นทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของจีนและยังเป็นทะเลทรายประเภทเคลื่อนตัวที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ประมาณ 337,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งมีขนาดใหญ่เกือบเท่าประเทศเยอรมนีและใหญ่กว่าอังกฤษถึง2เท่าล้อมรอบด้วยเทือกเขาคุนหลุนเทือกเขาปามีและเทือกเขาเทียนซานการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าทะเลทรายทากรามากันอาจก่อตัวขึ้นเมื่อ 300,000 ปีก่อนเนื่องจากค้นพบสัตว์วงแกมมาไรเดียสายพันธุ์ใหม่ที่มีถิ่นกำเนิดในลุ่มน้ำของภูมิภาคนี้ทะเลทรายทากรามากันยังเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางสายไหมโบราณซึ่งนักเดินทางมักหลีกเลี่ยงการข้ามทะเลทรายที่รกร้างแห้งแล้งแห่งนี้โดยตรงเนื่องจากขาดแคลนน้ำและเลือกที่จะเดินทางผ่านเมืองโอเอซิสอื่นๆที่เจริญรุ่งเรืองกว่าเช่นคัสกาโหลหลานและตุนหวงซึ่งได้รับน้ำจากหิมะที่ละลายจากภูเขาใกล้เคียงอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปแหล่งน้ำแห้งขอดลงรวมถึงการแปรสภาพเป็นทะเลทรายส่งผลให้เส้นทางในเมืองเหล่านี้ก็ถูกทิ้งร้างอย่างน่าเศร้าและกลืนหายไปกับผืนทรายแห่งกาลเวลาผืนทรายแห่งทากรามากันได้มอบสมบัติทางวรรณคดีมากมายการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 เมื่อนักวรรณคดีค้นพบมัมมี่ในสภาพสมบูรณ์หลายชิ้นมีอายุมากกว่า 4,000 ปีโดยมีลักษณะทางพันธุกรรมเป็นชาวคอเคเซียนและสวมผ้าลายทะแยงของยุโรปเป็นหลักฐานบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างยุโรปและเอเชียในยุคแรกเริ่มซึ่งเป็นไปได้ว่าพวกเขาเสียชีวิตระหว่างเดินทางไปตามเส้นทางสายไหมจากยุโรปไปยังจีนและถูกฝังอยู่ในทะเลทรายจนกลายสภาพเป็นมัมมี่ไปโดยปริยายทะเลทรายทากรามากันแตกต่างจากทะเลทรายอื่นๆในประเทศจีนเนื่องจากพบว่าไม่มีพืชพันธุ์ใดๆสามารถอยู่อาศัยได้เลยตลอดพื้นที่อันแห้งแล้งมีเพียงพืชทะเลทรายที่เติบโตกระจัดกระจายในช่องแคบระหว่างเนินทรายและตามขอบทะเลทรายเท่านั้นในช่วงฤดูร้อนอุณหภูมิอาจพุ่งสูงถึง 40 องศาเซลเซียสในขณะที่ฤดูหนาวจะดิ่งลงติดลบ 20 องศาเซลเซียสส่วนในช่วงฤดูใบไม้ผลิอาจเกิดพายุทรายที่มีกำลังแรงเท่ากับพายุเฮอริเคนได้สภาพอากาศที่เลวร้ายเช่นนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่มันจะถูกเรียกว่าทะเลทรายมรณะอย่างไรก็ตามในทะเลทรายแห่งนี้ยังพบโอเอซิสอยู่หลายแห่งเช่นทรูฟานและคูกาซึ่งชาวเมืองในโอเอซิสมักปลูกแตงโมที่ได้ชื่อว่าหวานที่สุดในโลกบริเวณรอบนอกของทะเลทรายยังพบสัตว์ป่าอย่างเนื้อทรายหมูป่าหมาป่ากวางไซบีเรียอูฐป่าและนกเจทาริมส่วนบริเวณเนินทรายยังเป็นที่อยู่ของกระต่ายหนูเจอบิลหนูนาตัวเจอโบและเม่นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมในทะเลทรายทากรามากันก็คือจุดชมวิวในเมืองคัสกาที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้ชมภาพเนินทรายที่พลิ้วไหวอยู่ตลอดเวลาเหมือนดั่งคลื่นในมหาสมุทรสนุกสนานกับกิจกรรมสไลด์เนินทรายตั้งแคมป์และขับรถชมทะเลทรายส่วนในช่วงฤดูหนาวโดยเฉพาะเดือนมกราคมคือช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวจะได้ชมทิวทัศน์อันแปลกตาเมื่อทะเลทรายทากรามากันถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนจนมองไม่เห็นผืนทรายสีทองเช่นเดิม 3. ทะเลทรายบาเดนจารันความงามเหนือจริงของทะเลสาบเสริมด้วยเสียงร้องอันน่าขนลุกตามธรรมชาติจากเนินทรายทำให้ทะเลทรายบาเดนจารันโดดเด่นด้วยสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอันลึกลับครอบคลุมพื้นที่ 49,000 ตารางกิโลเมตรทอดยาวผ่านเขตปกครองตนเองมองโกเลียในหนิงเซียและมณฑลกาซู่เป็นทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของจีนความแห้งแล้งของทะเลทรายอาจไม่เอื้อต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์แต่การค้นพบทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ในทะเลทรายแห่งนี้ตั้งแต่ยุคต้นยุคหินเก่าเมื่อประมาณ 2,600,000 ถึง 10,000 ปีก่อนรวมถึงเคยเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของชาวตังกุดในสมัยราชวงศ์เซี่ยซึ่งติดต่อค้าขายกับพ่อค้าจากภูมิภาคแบคเทียในเอเชียกลางทะเลทรายบาเดนจารันมีชื่อเสียงโด่งดังจากความสูงตระหง่านของเนินทรายซึ่งส่วนใหญ่มีความสูงเฉลี่ยประมาณ200เมตรบางแห่งสูงถึง400เมตรที่ด้านบนของเนินทรายมีชั้นทรายบางๆที่เคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาโดยที่ชั้นกลางและชั้นล่างของเนินทรายยังคงนิ่งอยู่กับที่และเนื่องจากทรายในชั้นเหล่านี้ถูกอัดแน่นมาเป็นเวลามากกว่า 20,000 ปีทำให้อนุภาคทรายแข็งตัวและเปลี่ยนสภาพเป็นทรายแข็งหรือหินทรายในที่สุดในบรรดาเนินทรายทั้งหมดมีเนินทรายที่นับความสูงจากฐานถึงยอดได้ถึง500เมตรรู้จักกันในชื่อบีลูตูนับเป็นเนินทรายที่ตั้งอยู่นิ่งกับที่สูงที่สุดในโลกโดยสูงกว่าตึก Empire State ตึกที่เคยสูงที่สุดในโลกนั้นอยู่ราว50เมตรจึงได้รับการขนานนามว่าโชโมลังมาแห่งทะเลทรายหรือเอเวอเรสต์แห่งโลกทะเลทราย
ความน่าอัศจรรย์อีกอย่างที่ช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่คือปรากฏการณ์ทรายร้องเพลงซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเนินทรายส่งเสียงหลอนยามลมพัดผ่านในฤดูร้อนเชื่อว่าเกิดจากประจุไฟฟ้าสถิตเมื่ออนุภาคทรายเคลื่อนที่ด้วยแรงลมประทะกับเนินทรายซึ่งทำมุมอย่างน้อย60องศาขึ้นไปทำให้เกิดเสียงสะท้อนคล้ายกับเสียงฮัมที่มีความถี่ต่ำๆด้วยระดับความดังมากกว่า105เดซิเบลเป็นเวลานานมากกว่า1นาทีนอกจากนี้หากลองเคลื่อนมือเบาๆผ่านทรายแห้งของเนินทรายอาจจะทำให้เกิดเสียงที่คล้ายเสียงเรือสั้นๆได้อีกด้วยแต่ในหน้าหนาวเนินทรายกลับเงียบสงบเนื่องจากเป็นช่วงที่ทรายกักเก็บความชื้นจากฝนเอาไว้พื้นที่ระหว่างเนินทรายเหล่านี้ยังแฝงความเร้นลับอีกประการของทะเลทรายบาเดนจารันนั่นคือทะเลสาบหลากสีสันกว่า140แห่งที่กระจัดกระจายไปทั่วผืนทรายปรากฏเป็นภาพที่งดงามตระการตาบางแห่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดในขณะที่บางแห่งก็มีน้ำเค็มมากมีกุ้งสาหร่ายและแร่ธาตุบางชนิดเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ทะเลสาบบางแห่งเปลี่ยนสีในช่วงเวลาต่างๆของปีทะเลสาบบางแห่งอาจลึกถึง15เมตรในขณะที่บางแห่งลึกไม่ถึง2เมตรแม้จะยังไม่พบต้นน้ำที่แท้จริงของน้ำในทะเลสาบแต่เชื่อกันว่ามาจากหิมะที่ละลายไหลลงมาจากภูเขาใกล้เคียงและไหลไปตามลำธารใต้ดินใต้ผืนทรายทะเลสาบกลางทะเลทรายยังเป็นแหล่งอาหารของฝูงอูฐแพะและม้าที่ชนเผ่าเร่ร่อนต้อนไปตามทะเลทรายรอบทะเลสาบหลายแห่งยังปรากฏวงแหวนสีเขียวขจีของพืชพันธุ์ต่างๆตัดกับความแห้งแล้งของทะเลทรายบนฝั่งทะเลสาบกลางทะเลทรายที่รกร้างยังมีวัดและโบราณสถานตั้งอยู่ที่สำคัญที่สุดก็คือวัดบาเดนจารันเป็นวัดพุทธทิเบตที่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิงรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือเมืองต้องห้ามเนื่องจากตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางทะเลทรายทำให้ไม่ถูกทำลายจากสงครามและอยู่ยั้งยืนยงมาจนถึงทุกวันนี้ 4. ทะเลทรายกูเออร์บานทงกูเทอร์ทะเลทรายกูเออร์บานทงกูเทอร์ตั้งอยู่ในใจกลางลุ่มน้ำโดยมีโอเอซิสกระจัดกระจายอยู่มากมายและเป็นที่ตั้งของศูนย์พฤกษศาสตร์ที่มีพืชพันธุ์ทะเลทรายมากกว่า149สายพันธุ์ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศทางทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในซินเจียงตอนเหนือพืชที่สำคัญในพื้นที่เช่นต้นป๊อปล่าทะเลทรายและต้นแซกซอลซึ่งจะได้รับน้ำฝนเพียงปีละครั้งเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีทุ่งหญ้าที่เป็นอาหารสำหรับเนื้อทรายมองโกเลียเพิ่มกลิ่นอายของความเขียวขจีให้กับภูมิประเทศที่แห้งแล้งจุดศูนย์กลางสุดของทะเลทรายอยู่ห่างจากแนวชายฝั่งที่ใกล้ที่สุดนั้นมากกว่า 2,600 กิโลเมตรน้ำจึงถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในทะเลทรายแห่งนี้ในอดีตพื้นที่ทางตะวันตกของทะเลทรายกูเออร์ปานทงกูเทอร์เคยถูกปกคลุมด้วยทะเลสาบน้ำเค็มแต่หลายแห่งสูญหายไปอย่างน่าเศร้าเพราะได้รับผลกระทบจากกิจกรรมของมนุษย์ทะเลสาบบางส่วนยังคงอยู่แต่ทะเลสาบที่สำคัญอย่างมาน่าซือได้เหือดแห้งไปนานแล้วสภาพอากาศของทะเลทรายกูเออร์ปานทงกูเทอร์ถือว่าค่อนข้างเย็นเมื่อเทียบกับทะเลทรายแห่งอื่นๆของจีนเช่นทะเลทรายทากรามากันที่ร้อนและแห้งแล้งอีกทั้งยังไม่มีเนินทรายขนาดใหญ่อย่างเช่นทะเลทรายทั่วไปในภูมิภาคเดียวกันมีเพียงผืนทรายขนาดยักษ์ทอดยาวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ร้อนระอุชุมชนที่ใหญ่ที่สุดบริเวณนี้คือเมืองหลวงอุรุมชีของซินเจียงซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นตามแนวขอบด้านใต้ของทะเลทรายโดยเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญบนเส้นทางสายไหมโบราณและได้รับน้ำจากลำธารที่ไหลมาจากภูเขาเทียนซาน